สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม Mix Boy อีกครั้งใน Mix Boy ครับวันนี้ผมจะชวนคุณมาฟังเรื่องราวสุดซาบซึ้งที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันความเจ็บปวดและการค้นพบตัวเองกับภาพยนตร์เรื่อง A Real Pain ครับเป็นเรื่องราวที่จะพาเราไปกับการเดินทางที่ไม่ธรรมดาของญาติสองคนที่ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับอดีตอันเจ็บปวดผมจะเล่าเนื้อหาให้คุณฟังแบบละเอียดยิบทุกเหตุการณ์ทุกความรู้สึกและทุกรายละเอียดสำคัญเพื่อให้คุณเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดราวกับได้ดูหนังด้วยตาของตัวเองเลยครับคุณเคยต้องไปร่วมงานศพของคนใกล้ชิดที่จากไปอย่างกระทันหันไหมครับแล้วถ้างานศพนั้นไม่ได้จัดขึ้นที่บ้านเกิดแต่กลับกลายเป็นการเดินทางไกลไปยังดินแดนที่ไม่คุ้นเคยพร้อมกับคนที่คุณไม่ได้สนิทด้วยเท่าไหร่ล่ะA Real Pain จะพาเราไปกับสองญาติที่นิสัยแตกต่างกันสุดขั้วที่ต้องจำใจร่วมเดินทางไปยังประเทศโปแลนด์เพื่อจัดการมรดกของญาติผู้ล่วงลับและในระหว่างทางพวกเขาจะได้เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของตัวเองและค้นพบความหมายของครอบครัวครับเอาล่ะครับได้เวลามาเจาะลึกเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่อง A Real Pain กันครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกลปุ้นเป็นญาติที่ทั้งเบนจี้และเดวิดรักและเคารพนั้นได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันทิ้งมรดกและภารกิจที่พวกเขาต้องจัดการไว้นั่นคือการเดินทางไปจัดการเรื่องราวต่างๆของเกลที่ประเทศโปแลนด์ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดและมีความเกี่ยวข้องกับรากเหง้าของครอบครัวตัวละครหลักของเราคือญาติสองคนที่ต้องร่วมเดินทางไปด้วยกันเบนจี้รับบทโดยคีแรน คาวกินเป็นคนที่มีบุคลิกกระตือรือร้นชอบพูดคุยเข้ากับคนง่ายแต่ก็ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับชีวิตและมักจะใช้ความตลกกลบเกลื่อนความรู้สึกที่แท้จริงครับเดวิดรับบทโดยเจสซี่ ไอเซนเบิร์กซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเป็นคนที่มีบุคลิกเคร่งขรึมจริงจังมีความคิดที่ซับซ้อนและมักจะเก็บงำความรู้สึกไว้ข้างในเขาดูเป็นคนมีระเบียบแบบแผนและอาจจะรู้สึกอึดอัดกับบุคลิกของเบนจีในช่วงแรกของการเดินทางเราจะได้เห็นถึงความอึดอัดและไม่ลงรอยกันของทั้งสองคนทั้งคู่ต่างมีบุคลิกและความคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทำให้บทสนทนาและการอยู่ร่วมกันเต็มไปด้วยความตึงเครียดและอารมณ์ขันที่เกิดจากความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆแต่การเดินทางนี้ทำให้พวกเขาต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันและเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันเมื่อเดินทางมาถึงโปแลนด์ทั้งเบนจี้และเดวิดก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศของประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเจ็บปวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โฮโลคอสต์ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ส่งผลกระทบต่อชาวยิวและครอบครัวของพวกเขามาอย่างยาวนานการเดินทางในโปแลนด์ไม่ได้เป็นแค่การจัดการมรดกแต่เป็นการเดินทางย้อนรอยไปสู่รากเหง้าของครอบครัวและบาดแผลจากอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่พวกเขาอาจจะไปเยี่ยมชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์เช่นค่ายกักกันพิพิธภัณฑ์หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษของพวกเขาซึ่งทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความทุกข์ทรมานที่คนรุ่นก่อนต้องเผชิญและความหมายของการมีชีวิตรอดการเผชิญหน้ากับประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดนี้ทำให้ทั้งเบนจี้และเดวิดต้องกลับมาทบทวนชีวิตของตัวเองและเปิดเผยความเจ็บปวดส่วนตัวที่พวกเขาเก็บงำไว้การสนทนาที่ลึกซึ้งเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาในสถานการณ์ที่บีบคั้นอารมณ์ทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยห่างเหินค่อยๆคลี่คลายลงระหว่างการเดินทางทั้งเบนจี้และเดวิดต่างก็ได้เปิดเผยความลับและความเปราะบางของตนเองเบนจี้อาจจะเผยให้เห็นถึงความโดดเดี่ยวความไม่มั่นคงในชีวิตหรือความเจ็บปวดที่เขาพยายามซ่อนไว้ภายใต้ท่าทางร่าเริงได้เขามักจะใช้มุกตลกเพื่อสร้างกำแพงและไม่ให้ใครเข้าถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเดวิดอาจจะเปิดเผยความวิตกกังวลความกดดันที่เขารู้สึกหรือความเจ็บปวดที่เกิดจากการสูญเสียเกลซึ่งเป็นคนที่เขานับถือการที่เขาต้องเป็นคนแบกรับความรับผิดชอบและการที่เขาดูเป็นคนมีระเบียบแบบแผนอาจเป็นกลไกในการรับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิตครับการแลกเปลี่ยนเรื่องราวเหล่านี้ทำให้พวกเขาเข้าใจกันมากขึ้นและเริ่มเห็นอกเห็นใจกันความตลกของเบนจี้ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของเดวิดในขณะที่ความจริงจังของเดวิดก็ช่วยให้เบนจี้มองเห็นแง่มุมที่ลึกซึ้งของชีวิตมากขึ้นครับ
พวกเขาเริ่มที่จะเยียวยาบาดแผลในใจของกันและกัน และสร้างมิตรภาพที่แท้จริงขึ้นมา บนพื้นฐานของความเข้าใจและความเห็นใจครับ ในช่วงท้ายของการเดินทาง หลังจากที่จัดการเรื่องราวของเกลเสร็จสิ้น ทั้งเบนจี้และเดวิดก็ต้องตัดสินใจว่าจะก้าวต่อไปอย่างไรกับชีวิตของพวกเขา การเดินทางครั้งนี้เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้พวกเขาได้เติบโตทั้งจิตใจ และเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดในอดีต และยอมรับในความแตกต่างของกันและกันครับ ภาพยนตร์เรื่อง A Real Plane จึงเป็นภาพยนตร์ที่น่าประทับใจ ที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของการเดินทาง ที่สามารถเยียวยาจิตใจ และเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของมนุษย์ และเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและบาดแผล แต่ความรักและความเข้าใจในครอบครัวและมิตรภาพ คือสิ่งที่ช่วยให้เราก้าวผ่านทุกสิ่งไปได้เสมอครับสำหรับผมแล้ว A Real Plane ไม่ใช่แค่หนังตลกดราม่าธรรมดานะครับ แต่มันคือการสำรวจลึกลงไปในความซับซ้อนของความสัมพันธ์ในครอบครัว และกระบวนการเยียวยาบาดแผลทางใจ การเดินทางในต่างแดนเปรียบเสมือนการเดินทางภายในจิตใจ ที่ทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับอดีต ความกลัว และความเปราะบางของตัวเอง บางครั้งการได้อยู่กับคนที่ต่างจากเรามากๆ กลับทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจ และค้นพบแง่มุมใหม่ๆของชีวิตและของตัวเราเองครับ เรื่องราวของ A Real Plane ได้จบลงแล้วครับ เป็นการเดินทางที่ทั้งเจ็บปวดและอบอุ่นหัวใจ คุณคิดว่าการเดินทางและการเผชิญหน้ากับอดีต มีส่วนสำคัญในการเยียวยาบาดแผลในใจของเรามากน้อยขนาดไหนครับ และคุณเคยมีการเดินทางที่ช่วยเยียวยาจิตใจของคุณ หรือเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของคุณบ้างไหมครับ สำหรับวันนี้ Mix Boy ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าการสรุปภาพยนตร์ A Real Plane แบบละเอียดยิบนี้ จะทำให้คุณได้รับอรรถรสและเข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุก EP ถัดไป และถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจ และสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ